หลังจากนั่งคิดค้นอยู่โดนนะผมหลังจากนั่งคิดค้นเสียงเดี๋ยวปล่อยเบิ้งรู้สึกว่าได้การแล้วผมแกเสียงได้ละตายผมบัดเนี่ยเดี๋ยวเก็บรายละเอียดดีๆครับผมแล้วก็สิไปลองถ่ายคลิปให้เบิ้งครับผมเขาบ่เขาเดี๋ยวรู้กันครับแก้วเสียงได้ละ